ลำดับถัดไปวิธีการเชื่อมต่อกับ BMS Gcong นะครับตัวนี้เราสามารถเซิร์ชหาตัวนี้ได้เลยนะครับชื่อตามนี้หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะครับมีทั้งใน Apple Store แล้วก็ Android Google Play นะครับตามนี้ค้นหาใน Apple Store ครับก็เจอตัวนี้นี่นะครับGcong BMS ก็กดรับได้เลยแอปเขาตัวเล็กๆนะครับติดตั้งเร็วมากเปิดครับนี่นะครับเจอแล้วค้นหาปุ๊บเจอปั๊บเลยนะครับตัวนี้โอเครหัสในการเชื่อมต่อเขียนไว้ในคู่มือนะครับด้านล่างเป็น1 2 3 4นะครับเราก็ใส่ไป1 2 3 4แพรโอเคตามนี้ครับลองสังเกตครับจะมีความต่างกันเล็กน้อยตอนนี้โวลต์อยู่ที่ 26.35 นะครับแล้วก็อื่นๆกระแสไม่ได้ถูก discharge ลองคลิก battery is full charge modify password เขาก็จะแจ้งเตือนแค่นี้ครับโอเคเขาให้เปลี่ยนพาสเวิร์ดด้วยแค่นี้ครับเราสามารถเข้ามาที่เมนูการตั้งค่าได้นะครับก็คือกด setting แล้วก็ verify 1 2 3 4 5 6โอเคเข้ามาได้แล้วแบตเตอรี่เป็นตัวนี้นะครับอื่นๆส่วนใหญ่ก็ปล่อยให้เขาอัตโนมัติไปครับตอนนี้บาลานซ์เปิดอยู่ผมปิดนะเราใช้ตัว Active Balance แล้วนะครับเราจะไม่เปิดโหมดบาลานซ์ส่วนชาร์จ Discharge ชาร์จเปิดให้ชาร์จได้ Modify Password Discharge แล้วก็ Emergency Disable Temp Sensor นะครับแล้วก็ Display Always On โอเคกรณีที่มีหน้าจอแล้วก็ Smart Sleep แล้วก็อื่นๆตั้งเวลาครับโอเคTime Syncเรียบร้อยกับมือถือ7724นะครับโอเคเท่านี้ต้องหาทางเปลี่ยนพาสเวิร์ดครับสำหรับพาสเวิร์ดแอดมินเปลี่ยนตรงนี้นะครับปกติ1 2 3 4เราเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะเพื่อความปลอดภัยหลังจากที่ใส่พาสเวิร์ดเก่าเรียบร้อยแล้วนะครับเป็น1 2 3 4 5 6แล้วก็พาสเวิร์ดใหม่ในการเข้าตั้งค่านะครับเสร็จแล้วก็โอเคพาสเวิร์ดsuccessful set โอเคเสร็จแล้วนะครับแค่นี้ก็ถือว่าตั้งค่า password admin ใหม่ครับในการใช้งานครั้งต่อไปก็เปิดแอปตัวนี้Gcongนะครับเดี๋ยวเขาก็จะค้นหาบลูทูธก็เจอตรงนี้เจอ connect จะมีเสียงนะครับพอ connect เข้ามาแล้วก็จะเห็นประมาณนี้เราสามารถที่จะเช็คสถานะได้ดูล็อกได้นะครับว่าใครเข้ามาบ้างดีเทลล็อกแล้วก็ language อันนี้ไม่ต้องตั้งค่าครับแล้วก็มี privacy อันนี้ก็เป็นข้อมูลเฉยๆครับโอเคถัดมา about นี่เป็นเวอร์ชันนะครับส่วน setting เขาถาม password ต้อง verify password ก่อนถึงจะให้ใช้งานนะครับตอนนี้ battery capacity เจอว่า40 mAh วน26เซลล์เขา8จริงๆแบตเตอรี่ต้องไม่ใช่40ครับต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งผมจะลองใส่พาสเวิร์ดตัวนี้แบต120นะครับเราจะลบและใส่ใหม่120 8เซลล์แบตเตอรี่ทริกเกอร์โวลต์ทริกเกอร์ที่ 0.01 ครับอันอื่นไม่ต้องไปปรับนะครับผมปรับแค่แบตเตอรี่ capacity โอเคดันครับ
ตามนี้ครบแล้วหมดแล้วโอเคครับบันทึกแล้วนะครับอื่นๆเขาเป็น default ครับฉะนั้นเราปรับใหม่แล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งเป็นค่า default เป็นการ reset นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะปิดแล้วลองใหม่นะครับเจอแล้วเข้ามาใหม่โอเค setting โอเคตอนนี้ค่าไม่เปลี่ยนแล้ว120นะครับทุกอย่างโอเค calibrate volt 26.35 ก็ลองใช้ไปสักพักก่อนครับเดี๋ยวค่อยมามอนิเตอร์กันต่อนะครับสำหรับการตั้งค่า BMS ก็มีประมาณนี้ครับเชื่อมต่อได้ผ่านบลูทูธแล้วก็เข้ามาดูเข้ามา verify เปลี่ยนพาสเวิร์ดแอดมินให้เรียบร้อยแล้วเข้ามามอนิเตอร์ส่วนใหญ่ตั้งค่าเสร็จแล้วก็คงไม่ได้มาดูอีกนอกจากว่าจะมีการเช็คอุณหภูมิหรืออะไรพวกนี้นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นการติดเซ็นเซอร์แล้วก็เก็บสายนะครับเข้าไปตั้งค่านะครับใส่รหัสโอเคแล้วเราก็มาที่นี่บาลานซ์ผมไม่ใช้ผมมี Active Balance อยู่แล้วนี่นะครับปิดไปพอปิดไปแล้วก็ปิดแอปครับเปิดแอปใหม่มีการเชื่อมต่อโอเคห้ามไปกดตรงนี้นะครับถ้าไปกดตรงเนี้ยตรง Lipo 4เนี่ยก็จะเป็นการรีเซ็ตใหม่นะครับแค่นี้ก็ถือว่าใช้งานปกติแล้วนะครับ